เช้ามาก็หาความสุขกับลูกห่านนี่แหละครับวิถีคนรักห่านเช้ามาเปิดประตูออกมาเพื่อมารับโซนหน้าบ้านเพราะว่าหญ้าหน้าบ้านยังมีให้รับประทานอีกเยอะก็สวัสดีเพื่อนชมรมคนเลี้ยงห่านทุกท่านวัยเกษียณก็หาความสุขแบบนี้แหละครับ